Freedomเหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้นชายทุกคนมีใครเหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ใครล้อมกรอบตัวเองตั้งข้อแม้รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดังฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอเธอเห็นใครใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเองใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัวเปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไปหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมนอย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดูลองหาทางสู้กับฝนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ต้องขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Three Times Variety ครับ ค่ะ ขอต้อนรับคุณสหรัฐสังคปีชา เป็นไงบ้างครับพี่ก้องครับห่างหายจากวงการละครไปนานพอสมควรนะครับตอนนี้กลับมาเล่นละคร เรื่องเจ้าสาวกลัวฝนครับ เจ้าสาวกลัวฝนเอ้ยผมรู้จักดี ก็เพลงที่คุณก้องร้องเมื่อกี้นี่ไงของ ใช่ครับ พี่เต๋อในวัดพุทธินันท์ ครับ เจ้าสาวกลัวฝนคุณ คุณสิ คุณเป็นผู้จัดป่ะฮะ หนาคุณละกัน เอาเป็นว่าคุณละกัน แล้วก็เป็นละครเรื่องที่คุณเป็นผู้จัดหรือเปล่าครับ เออ โอเคครับ ก็ขอให้ตอบเท่านี้ ผมสบายใจตรงนี้ไง โอเคค่ะ ครับตกลงเป็นยังไงนะครับ เป็นละครเรื่องที่ต้อนรับการกลับมาของคุณหมิวลลิตาปัญโยภาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ สองคนนี้เคยเล่นคู่ ใช่ กันมาเป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญ ใช่ครับ แล้วก็หายไปนานมาก ใช่ครับ ก็มีคนหลายคนถามรู้สึกไงบ้างได้กลับมาเล่นด้วยกันคู่กันอีก ก็ยินดีนะครับ เพราะว่าคุณหมิวก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถ ค่ะ เคยได้ร่วมงานกันไปแล้ว ก็รู้ทางรู้ลายกัน ค่ะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับเขาก็สบายใจ เพราะว่าเขามีความสามารถเขาเก่งเขาก็จะทำให้งานรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีครับ เรื่องแรกที่เล่นถ้าจำไม่ผิดที่เล่นด้วยกันคือพริกขี้หนู กับหนูแฮม ใช่ครับสัก นาน 8 กี่ 9 ปีแล้วมั้งครับ ไป9 ปีแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ ก็นี่แฟนๆถึงได้คิดถึงได้มาจับคู่กันอีกที ใช่ครับ แต่วันนี้คุณก้องมาแล้ว แล้วน้องหมิวล่ะฮะ ก็วันนี้ดิฉันอาสาเลยนะคะ ครับ ออกไปสัมภาษณ์ถึงกองเลย ใครอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณหมิวลลิตา เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ ผมขอไปด้วยได้ไหมครับ นี่บ้าผู้หญิงเนี่ย ไม่ใช่ แน่นอนเลย ไม่ใช่จะไปช่วยคุณนกหรอกผมรู้ว่าอยากเจอคุณหมิว ไม่ใช่อย่างนั้นครับ อย่างนั้นเหรอครับคุณหนุ่ม มันแหมน้องหมิวนะครับ ใครก็อยากเจอนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากเป็นบริการให้คุณนกมากกว่า ถ้าคุณจะไปนะ ผมขอแช่งไว้ ทำไมครับ ถ้าคุณไปที่แรกขอให้คุณถ่ายไม่ได้ ถ้าจะไปถ่ายที่สวนก็ขอให้ต้องไปถ่ายที่บ้านก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ เอาไง เอาเถอะค่ะ เอาเถอะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วน้องว่า เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปพบกันช่วงหน้าค่ะ ยังไงเนี่ยพี่ ผมแม่นน่ะ ผมแม่นน่ะ When I'm down and all alone, when nothing seems to matter, when I lose my hope, รู้สึกดีนะคะถ้าเกิดมีคนยังชื่นชอบอยู่ เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนแล้วถ้าเกิดยังมีแฟนละครที่บอกว่าอยากดูละครมันเป็นกำลังใจในการทำงานอย่างนี้ Freedom Variety ground. เอาเพลงนี้มาใช้คือเป็นเพลงพี่เต๋อเลยแหละอย่างที่ผมพูดไว้แล้ว ครับ ร้องยากง่ายไงครับสำหรับเพลงนี้ มีทั้งยากทั้งง่ายนะครับ ในส่วนของความง่ายก็คือเป็นเพลงที่ติดปากเราอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าใครๆก็ร้องเป็นเพลงนี้จำเนื้อได้ร้องกันได้ ในส่วนที่ยากก็คือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่เต๋อร้องเอาไว้ได้เพอร์เฟกต์แล้วก็เป็นเพลงอมตะในการที่เราจะหยิบเอามาร้องใหม่เราก็ต้องร้องให้ดี คือต้องดูแลเพลงพี่เต๋อแกให้ดี ก่อนที่จะคุยถึงเรื่องละครคุยถึงเรื่องผลงานเพลงกันต่อเลยดีกว่าเมื่อกี้คุยเรื่องเพลงแล้ว
มีอัลบั้มใหม่ที่จะออกเป็นอัลบั้มพิเศษกับคุณโจ หรือว่าจะเอานูโวมาทำใหม่อะไรกันมีไหมครับ ก็ตอนนี้กำลังทำนูโวทั้งวงเลยครับ ที่เป็นแฟนนูโวผมว่าคงจะ ฮะ กรี๊ดกันน่าดู ก็ได้รับเสียงเรียกร้องมาจากที่เราเคยจัดคอนเสิร์ต New in Love ตอนนั้นก็มีฟีดแบ็กกลับมาดีมากหลายคนก็อยากจะฟังนูโวกลับมารวมตัวกันใหม่ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอยู่ในห้องอัดเสียงครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ไปถึงสักน่าจะ 40-50% แล้วครับ 40-50%แล้ว แล้วบทเพลงล่ะครับ เปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหม ก็ยังมีความเป็นนูโวในเรื่องของดนตรีนะครับก็ยังมีความหลายหลากอะไรก็ได้ที่มันร่วมสมัยเป็นดนตรีที่ร่วมสมัย แต่เนื้อหาอาจจะผู้ใหญ่ขึ้นมุมมองวิธีการมองพูดถึงเรื่องของความรักพูดถึงเรื่องอะไรต่างๆนานาอาจจะเป็นมุมมองที่โตขึ้นคงจะไม่วัยรุ่นเหมือนแต่ก่อน เพราะตอนนี้เราก็เป็นหนุ่มกันหมดแล้วครับ ครับ เป็นหนุ่มเลยนะค ค รั รั บบ ผมเมื่อก่อนเป็นเด็กๆ ครับ ก็ตอนนี้ผมก็เป็นหนุ่มแล้วเหมือนกันครับ ใช่ฮะ เพราะฉะนั้น ครับ แฟนๆ นะครับ ครั ก็ บ คงจะต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าผลงานของคุณก้องแล้วก็นูโว ครับ เร็วๆนี้อย่างแน่นอน ครับ การกลับมาอีกครั้งของคู่พระคู่นางที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ ครับ คือคุณมิวกับคุณก้องนะครับ ซึ่งตอนหัวรายการเราคุยกันแล้วว่าไม่ได้ร่วมงานกันมา 8 ปี ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ 8 ปี ครับ นะครับ กลับมาใหม่ แต่เขาบอกว่าเหมือนพักผ่อนมาก เพราะว่าบอกคู่นี้ค่อนข้างที่จะสนิทกัน ใช่ นะครับวิธีเพราะฉะนั้นเวลาเล่นละครการรับส่งเลยบอกว่าค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างง่ายครับพอมาทำงานร่วมกันมันก็โฟลว์ดีครับก็ลื่นดีครับ จะพักเรื่องของคุณก้องตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง ครับ แล้วก็ไปให้คุณนกกับคุณหนุ่มคุยกับคุณหมิวบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่เราค่อยกลับมาคุยกับคุณก้องต่อครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนป้าสวัสดีครับสวัสดีครับร่วมกับเรานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนเสรีไทยนะครับกับกองถ่ายละครเรื่องเจ้าสาวกลัวฝนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมนัดคุยกับคุณหมิวแล้วก็คุณนกเอาไว้ แต่ว่าบรรยากาศในกองถ่ายวันนี้นี่ดูวุ่นวายกันมากเลยนะครับเมื่อกี้ก็เจอคุณนกอยู่ทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับนี่มารอกันนานหรือยังครับเนี่ย กำลังเมาส์อยู่ค่ะ ลาเมาส์อยู่ เมาส์อยู่ แอบด่าเลยผมรับหลังหรือเปล่าฮะ นิด นิดใช่ไหมฮะนิด เดี๋ยวให้คุณหมิวทักทายท่านผู้ชมกันไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับผมตอนอื่นเลยต้องถามน้องหญิงนิดนึงก่อนเลยนะครับว่า ค่ะ ห่างหายจากจอไปตั้งนานเนี่ยเป็นไงบ้างครับเป็นแฟนถามว่าสบายดีไหม ก็สบายดีมีลูกไป2 คนไงคะ นำไปแล้ว 2-0 ครับ ถ้าอย่างพี่นกเนี่ยจะเจอน้องหมิวในกองถ่ายบ่อยๆนะคะ ทีนี้คือคำถามอะไรก็คงต้องถามแทนใจคุณผู้ชมที่คิดถึงน้องหมิว ใช่ อย่างในเรื่องสบายๆหรือเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง ตอนนี้มันเหมือนประมาณอยู่ตัวแล้ว แต่ตอนที่คลอดลูกคนที่2ใหม่ ๆ ก็ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมน้ำหนักเหมือนกันค่ะเพราะว่าขึ้นมา17 โล 17 โล ค่ะท้อง2ก็กลัวว่าจะไม่ลง ก็เลยช่วงแรก ๆ แต่ตอนนี้ก็มันอยู่ตัวอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ ที่บ้านไม่ได้ ค่ะออกกำลังกายเองที่บ้านค่ะ ถามนิดนึงนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่เป็นแฟนละครทางบ้านเนี่ยนะครับเขาเห็นว่าน้องหมิวเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกอันดับหนึ่งในใจของเขาอะแล้วทุกคนเนี่ยอยากเป็นเหมือนหมิวมาก อืมก็รู้สึกดีนะคะถ้าเกิดมีคนยังชื่นชอบอยู่ เพราะว่า ชอบมากครับ เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนแล้วถ้าเกิดยังมีแฟนละครที่บอกว่าอยากดูละครมันเป็นกำลังใจในการทำงานอย่างหนึ่งเราก็เลยอยากที่จะกลับมาทำงานด้วย แล้วก็โดยส่วนตัวกับอาชีพนี้ด้วยที่อยากที่จะทำนะคะส่วนการที่จะเป็นที่ชื่นชอบอันนี้ก็อยู่ที่ผลงานอยู่ก็พยายามนำเสนอให้หลากหลายรูปแบบเขาก็จะมีแฟนๆหลายกลุ่มด้วยนะคะว่าจะชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้หยุดไปนานเขาก็อยากได้อะไรที่ทำให้เขายิ้มแย้มแจ่มใสก็เลยเป็นละครเรื่องนี้ที่เรา เจ้าสาวกลัวฝน พี่นกว่าคนแฟนหลายๆคนคงอยากจะทราบว่าหนูเนี่ยมีวิธีแบ่งเวลายังไง ในฐานะที่กลับมาทำงานแล้วด้วย มีน้องๆคือลูกที่ต้องดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูแบ่งเวลายังไงบ้าง ก็ตอนเช้าตอนนี้ก็บางวันก็จะทันเขาตื่นบางวันก็ไม่ทันตื่น ก็จะ อายจังเลย ไป ก็อย่างน้อยก็ยังได้กอดดมลูกถ้าเกิดเขายังไม่ตื่นนะคะแล้วกลับไปถึงแม้ว่าเขาจะหลับอยู่เราก็ไปนอนกับเขาสักพักหนึ่งคือหรือบางทีก็ถ้าเกิดไม่ดึกมากเราก็จะให้รอให้ลูกนอนดึกหน่อย แล้วก็เหมือนกับใช้เวลากับเขาหน่อยก่อนนอนนะคะแล้วก็วันที่เหลือที่วันอื่นที่ไม่ได้ทำงานก็อาจจะพาเขาออกไปเที่ยวข้างนอก หรือว่าไปเจอเพื่อนเด็ก
หรือว่าไปไหนด้วยกันเป็นครอบครัวให้พยายามที่จะ ลูกก็อยู่ในวัยที่ต้องเริ่มทำกิจกรรมบ้างแล้วใช่ไหม ค่ะ คะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหมิวเนี่ยนอกจากเป็นนางเอกอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นนางแบบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์การแต่งตัวของหมิวเนี่ยจะแปลกแนวคือตอนนี้ก็คงเปลี่ยนไปหลังจากที่เปลี่ยนสถานภาพจากวัยรุ่นนะคะจากอยู่คนเดียว นี่ยังวัยรุ่นอยู่นะฮะ ไม่แล้วมั้งคะ ท่านหมิววัยรุ่นแล้วอย่างพี่เขาเรียกวัยอะไรครับเนี่ย มาเป็นวัยแม่ ฮะ พอมาเป็นวัยแม่ปุ๊บตอนนี้ก็ทุกอย่างจะเร็วๆสะดวกหยิบฉวยอะไรก็ได้ที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าเราจะไปไหนให้ถูกกาลเทศะหน่อยถ้าจะไปงานก็ต้องเรียบร้อยหน่อย แต่ถ้าชีวิตประจำวันเอาสะดวกไว้ก่อนกระฉับกระเฉง ค่ะ แต่จริงๆนะพี่นกคือที่ผ่านๆมาเนี่ยละครไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนที่หมิวเล่นออกไปเนี่ยนะมีแต่คนแบบอุ้ยแฟชั่นนี่หมิวคือจะต้อง คือจะมีเด็กๆเนี่ยแอบแต่งตามพี่หมิวตลอดไม่ว่าจะเป็นทรงผม หมิวใส่กระโปรงผมยังใส่กระโปรงเลย อ๋อจริงๆ ผม อ่ะ ดู คุ หมิ ณ วอยู่ปุ๊บผมใส่กระโปรงเหมือนหมิว คุณนี่โกหก ผม เห็น เลย ชัดๆเลย เหรอฮะ ไม่ถึงขนาดนั้น ผมใส่ให้น้องคนอื่นเขาไง อ่า นี่ น่ารัก มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ที่เห็นหนูเนี่ยในกองหนูจะเป็นคนที่ทานอาหารที่ไม่ใช่สัตว์ใหญ่ ค่ะ อันนั้นคือเรียกว่าวิธีการทานอาหารแบบชีวจิตห ชี รือ ว แบบ จิต ไหน หรือมันสวิรัติ ค่ะ หรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ทราบมันผสมผสานกันมากเลยของหมิว คือว่าอย่างชีวจิตหรือมังสวิรัติบางทีเนี่ยเพื่อสุขภาพโดยตรงเลยนะคะ แต่ของหมิวก็มันเป็นผลพลอยได้ คือพอดีว่าตลอดประมาณ 6-7 ปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ตอนช่วงท้องเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยกลับมาทานปลา แล้วก็ทานอาหารทะเลบ้าง อ่าฮะ ค่ะมันก็สุขภาพก็แข็งแรงดี ระบบขับถ่ายก็ดี ครับ ค่ะแล้วก็ไม่ทราบว่ามันเป็นส่วนของการที่ทำให้เราผอมด้วยหรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะใช่ มันก็คือก็เลยทำมาตลอดค่ะ พี่หมิวครับ นอกจากเล่นละครแล้วนะครับ แล้วก็เดินเล่นโชว์แล้วเนี่ย แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะมีเวลาว่างที่จะได้ไปพักผ่อนออกกำลังกายหรือช้อปปิ้งอย่างสาวๆที่อื่นบ้างไหม แต่ตอนนี้จริงๆเราไม่ค่อยได้เดินแฟชั่นโชว์แล้วนะคะ หยุดมานานแล้วก็ยังมีถ่ายหนังสือบ้าง อืม ตอนนี้เริ่มถ่ายกับลูก ตามกาลเวลาค่ะ ก็วันว่างอะเหรอคะช้อปปิ้งก็คงไปซื้อของที่จำเป็นเข้าบ้านหรือของลูกมากกว่า เพราะตอนนี้ไม่ได้แต่งตัวจะไปไหนเท่าไหร่อ่ะก็เลยถ้าช้อปปิ้งส่วนมากก็จะเป็นของเข้าบ้านหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่า แต่ว่าคนนี้นะเวลาพี่เคยโทรไปแล้วแบบว่าฮัลโหลหนูทำอะไรอยู่หนูทำบุญอยู่ครับพี่ บ่อยๆแสดงว่าหนูชอบเป็นคนไปทำบุญ ค่ะค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ เราชอบทำบุญเหรอฮะ ค่ะชอบทำบุญชอบไปวัดหรือชอบไปสถานที่ต่างๆที่สามารถ ไม่ได้ถึงกับไปศึกษาธรรมะหรือเปล่าหรือ อ๋อ ว่าศึกษา ไม่ถึงขนาดค่ะ แต่ว่าเวลาไปทั้งทีก็เหมือนใจเราเข้าไปบางทีก็อาจจะไปเจออะไรที่ทำให้เราสงบขึ้น หรือว่ามีอะไรเหมือนทำให้เรามีทางที่จะเดินต่อไปในชีวิตว่ามันก็วิธีนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ คือจะได้มีสมาธิในให้กับตัวเองมาก ค่ะค่ะค่ะเพราะบางทีอยู่ข้างนอกนี่เราสับสนวุ่นวายกับหลายเรื่องนะคะบางทีการที่เปลี่ยนที่เข้าไปในวัดบ้างเนี่ยบางทีมันก็สงบดีเหมือนกัน นี่เป็นวิธีที่ดีนะ ผมคงต้องหาโอกาสเข้าวัดบ้างแล้ว เหรอเข้าไปได้ร้อนไหมคุณนะพี่เป็น เข้าไปร้องกรี๊ดกรี๊ดตลอดเวลาแล้วคนหลังๆไม่ค่อยอยากเข้าถามเรื่องในวัยเด็กคุณหมิวบ้างดีกว่า ใช่ในวัยเด็กเนี่ยเคยมองเห็นภาพตัวเองไหมว่าอีกหน่อย เราอยากจะเป็นโน่นเราอยากจะเป็นนี่เคยประมาณตั้งไหมคะ จำไม่ได้ด้วย แต่ว่าเท่าที่จำได้แล้วเนี่ยก็คือเข้ามาลองเล่นละครแล้ว จำได้เรื่องแรกเป็นเรื่องอะไรตอนนั้น สไปซ์สลัมค่ะรัฐฟิล์มช่อง5ค่ะแล้วก็มีแบบขายข้าวผัดข้าวต้มผัดตอนนั้นขายของ แล้วพอเราเข้าไปในชอบเลย ตอนนั้นเหรอคะคิดว่ายังแต่ว่าก็เริ่มสนุกได้ลองทำอะไรช่วงว่างปิดเทอมวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่แต่พอเริ่มทำมากขึ้นก็ชอบมันพอแล้วมันมีโอกาสด้วยมีโอกาสที่ดีที่ได้เข้ามาในวงการได้มาเล่นช่อง3ได้มาเล่นละครของหลายๆคนอย่างเงี้ย มีอะไรบ้างไหมครับที่เคยคิดว่าเราอยากกลับไปแก้ไขในอดีตของน้องแต่เด็กๆเนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลยเหรอ เยอะแยะเลยค่ะ หางยาวขนาดนี้เลย ขนาดนั้นเลยเหรอค ข รับ นาดนั้นค่ะแต่ว่าจริงๆคิดแค่ว่าอยากจะกลับไปแก้ แต่ทีนี้มันแก้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นหนูจะเริ่มอะไรที่มันผิดพลาดหนูถือว่าเป็นบทเรียนอะแล้วก็แก้ไขตั้งแต่วันนี้ทำมันใหม่ให้มัน ทำมันใหม่ให้ดีขึ้น ค่ะถ้ามันพลาดอีกก็แก้ไขมันอีกคงๆนะคะ
แต่ของพี่ทำมันใหม่ไม่เคยดีขึ้นสักที มันคนละคนกัน เหรอ น้องก็ทำแล้วดีขึ้น แต่ผมทำแล้วแย่ลงทุกวันไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วในสำหรับหมิวเนี่ยผู้หญิงที่ถือว่าเป็นต้นแบบของหมิวในใจเลยมีไหมคะ ก็คงเป็นคุณแม่มาคนเดียว แม่แมว ค่ะแม่แมวคนเดียว เพราะว่าแม่เป็นแม่ที่ดีมาก ดูแลมาดู ทุกวัน ต นี้ ลอด ยังดูแล ยังดูแลหลาน ใช่ไหม ค่ะ คะ โชคดีมีบุญมีแม่ขนาดนี้ แต่ไม่ทราบแม่จะโชคร้ายมีลูกแบบเราหรือเปล่า โชคดีเลยครับโชคดีครับ แต่คุณแม่น่ารักมาก ก็คือเป็นแม่ที่ดีมาก แต่ทีนี้หมิวอ่ะพยายามที่จะดูว่าคุณแม่ทำยังไงบ้างแต่มันก็ไม่เหมือนกันเพราะมันคนละยุคคนละสมัยแล้วคนละรุ่นกัน มันจะเหมือนกันเด็กก็ไม่ได้ก็พยายามหยิบเท่าที่เราทำได้ว่า สิ่งที่เราได้รับจากแม่ความอบอุ่นตรงนั้นตรงไหนแล้วก็เอามาให้ลูกก็พยายามแต่ก็คงไม่สามารถเหมือนแม่ได้ ตอนนี้เรายิงคำถามไปเยอะแล้วตอนนี้เราพักก่อนไหมคุณหนุ่ม ใช่ครับดีเหมือนกันครับเอาละครับตอนนี้นะครับเรากลับเข้าไปในห้องส่งกันก่อนครับ และนั่นก็คือคำถามนะครับที่อยู่ในใจใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียววันนี้ก็เรียกว่าถามแทนแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเรายังมีการพูดคุยกันต่อ แต่ตอนนี้กลับมาคุยกับคุณก้องบ้าง ครับ การกลับมาครั้งเนี้ยของคุณก้องกับคุณหมิวนะครับรู้สึกไงบ้างความรู้สึกถึงคุณหมิวว่าเธอมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมจาก 8 ปีที่แล้วที่ได้ร่วมงานกัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงของหมิวนะครับที่ผมรู้สึกได้ก็คือหมิวผอมลงเยอะมากครับ อ่าฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับในมุมมองของผมกับ เมื่อก่อนเป็นไง เมื่อก่อนเขาจะมีอารมณ์สนุกสนานที่เล่นเฮฮา อ่าฮะ อะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นนิ่งขึ้น นิ่งขึ้น เขาจะเหมือนกับสุขุมรอบคอบ แล้วในเรื่องของบทบาทการแสดงล่ะครับฝีมือพูดง่ายๆฝีมือ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ผมก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเป็น professional อยู่ในช่วงแรกๆเลย ในช่วงแรกๆที่เปิดกล้องมาอาจจะมีเขาอาจจะยังดูเกรงๆอยู่แต่สักพักหนึ่งมันก็เขาเริ่มรู้จักกับทุกคนในกอง เริ่มคุ้นกับคนในกองถ่ายเขาก็ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมครับ อือฮึเมื่อกี้บอกว่าเคยร่วมงานกับหมิว 8 ปี ครับ คุณก้องนี่อยู่วงการมานานยังครับ ก็รวมมาถึงวันนี้ก็ อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ โอเค ดีกว่าเอาเป็นว่าช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกับคุณก้อง แล้วก็ถามคุณหมิวด้วยครับ ว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยอยู่วงการมานานแล้ว แต่นานประมาณกี่ปีเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ down and all alone when nothing seems to matter. ฝากให้หมิวขยันทานข้าวหน่อยนะครับ ก็พยายามทานอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็กระเพาะมันจะเล็กนิดเดียวมัน Freedom Variety. Variety. ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Free Time Variety ของเรากันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ได้คุยเบรกเอาไว้ถึงเรื่องของความเก่า แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแก่ แต่คืออยู่วงการมานานมาก ครับผม คุณก้องเข้ามาในวงการนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ ก็ 16-17 ปีแล้วครับ 16-17 ปีแล้ว เฉพาะนูโวเนี่ย 15 ปีแล้วครับ แล้วก่อนหน้านั้นผมก็เคยถ่ายแฟชั่นตามแมกกาซีนต่างๆ ในแบบเดินแบบด้วย ถ่าโฆษณาครับ เริ่มจริง ๆ นี่ใครเป็นคนดึงเข้ามาในวงการจริงๆ ก็เริ่มมาจากหนังสือละลานามครับ ก็จะมีนิตยสารแมกกาซีนแล้วก็ว่าไปก็ไล่ไปแล้วเขาวนี่ เริ่มจากละละนาก็มาสุพรรณษามา ไม่ใช่ครับแมกกาซีนนะ อ๋อแมกกาซีนนะครับ แมกกาซี อ๋ น อผมนึกว่าไล่นางเอกรุ่นนั้นมาไม่ใช่นะครับเอานี่คุยถึงความเก่าของคุณก้องนะครับ ครับ ประมาณ 16-17 ปีแล้ว ตอนนี้ไปฟังดีกว่าว่าคุณหมิวเนี่ยนะครับเขาอยู่ ครับ วงการจริงๆมากี่ปีแล้วครับ ตอนนี้เรากลับมาคุยกับน้องหมิวอย่างเจาะลึกเรื่องงานกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะคุณหนุ่ม ใช่ครับจริงๆแล้วก็อย่างที่น้องหมิวบอกนะครับว่าเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับพอจะบอกไหมครับว่าน้องหมิวเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับจนถึงตรงเนี้ยอยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้ว อืมก็จริงๆ เริ่มเล่นตั้งแต่ประมาณ 10 กว่าขวบ แล้วก็มาเริ่มเล่นปริศนาตอนอายุ 16 ก็คือเป็นนางเอกของพี่ไก่อะนะคะเรื่องแรก แล้วก็จาก 16 ถึงปี นั่น บอก ไง แล้วว่าเขาเป็นรุ่นพี่เราก็เข้าวงการตั้งแต่เด็กๆเลย โอ้โหไม่แล้วค่ะ เป็นรุ่นพี่เรื่องการทำงาน ประมาณต้องอยู่เท่าไหร่นะ 10 กว่าขวบ สิบ นะคะ กว่าขวบก็ตกประมาณ น้องเล่นละครหมดเลย หลายปีแล้วนะฮะเป็น ใช่ 10 ปีขึ้นอ่ะเอาไง10 ปีขึ้น จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับต้องหมิวเองก็เล่นละครมาเนี่ยมากมายหลายบทบาทเลยนะครับมีบทไหนบ้างไหมครับที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะเล่น ก็ยังนึกไม่ออก เพราะตอนแรกกว่าจะมารับละครก็ยังไม่ทราบว่าตัวเองจะเป็นอะไรดีเหมือนกัน อืม จนกว่าจะอ่านบทแล้วก็ประมาณนี้มั้งที่เราจะเริ่มในช่วงไหนของชีวิตอีก ค่ะ นะเพราะมันมีหลายช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะคงมีอีกหลายบทที่อยากจะลองค่ะ อ่ะงั้นถามคุณหมิวหน่อยว่า เคยพลิกบทไปเล่นเป็นจาก
นางเอกใช่ไหมฮะสวยๆเป็นเจ้าหญิงเป็นนู่นเป็นนี่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเธอกลับเดินไปเล่นหนังเรื่องหนึ่งเรื่องตลก69 คือส่วนมากเราจะได้รับบทบาทเป็นผู้หญิงแสนดีหรือว่าเป็นนางเอกต้องเป็นมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างแต่เหมือนอันนั้นเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มีปัญหาชีวิต แล้วก็ชีวิตพลิกผันมาทำให้ต้องฆ่าคนหรือต้องมีการหนีต้องมีการอะไรหลายอย่างอ่ะซึ่งไม่เคยเล่นอย่างนั้นมาก่อนไงคะแล้วบทน่าสนใจอ่านแล้วอยากเล่นมากตอนนั้นอ่ะแต่คุณแม่เองตอนแรกยังรับไม่ได้เลยว่าตัวเองจะเปลี่ยนไปเล่นแบบนั้น มีการที่ปัญหาที่จะคุยกับคุณแม่ก่อนเพราะว่าคุณแม่ก็จะอีกยุคนึงแต่พอเรามาผ่านถึงพศนี้แล้วบางทีเราอยากได้เห็นตัวเองที่มันต่างไปบ้างจากที่เราเคยทำมาค่ะก็เลยรับ แล้วเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ ใช่ฮะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วที่เป็นหนังเนี่ยนะครับที่หนูได้เปลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์ไปแล้วนะครับก็ยังมีละครอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนจะบินไปเมืองนอก นั่นก็คือเรื่องเจ้ากรรมนายเวรอันนั้นก็เปลี่ยนเหมือนกันค่ะนั้นเล่นเป็นใบ้พูดไม่ได้เลยเป็นใบ้ค่ะเราต้องไปเรียนภาษามือในช่วงเวลานั้นของน้องนี่เป็นงานยากๆทำไมหลังๆมาเลือกรับงานแนวนี้ฮะก็คือคงอยากจะเปลี่ยนตัวเองมั้งคะคือเล่นมันก็เหมือนเดิมก็เลยอยากจะเปลี่ยนตัวเองลองดูว่าแบบนี้เป็นยังไงมันก็สนุกกับมันท้าทายดีกับการทำสิ่งใหม่ๆค่ะก็เลยเปลี่ยนมาทั้งหนังทั้งละครเป็นงานที่ได้รับเสียงตอบรับและเสียงวิจารณ์ดีมากด้วยนะคะแล้วนี่ก็เป็นแฟนดังด้วยขอบคุณค่ะคุณนกครับน้องหมิวครับจริงๆแล้วน้องหมิวเนี่ยหายไปเป็นนานประมาณ3 ปีหลังจากนั้นนะครับพอกลับมาปุ๊บเนี่ยก็มีงานโฆษณาเข้ามาเลยนะเป็นโฆษณาของครีมอาบน้ำยี่ห้อหนึ่งเหมือนฉันยืนโบกเป็นดาราสวยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีถ่ายแฟชั่นอีกหลายเล่มเลยนะฮะแล้วก็เท่าที่ผมไปสืบมาเนี่ยนะครับที่มีน้องหมิวลงหน้าปกเนี่ยขายหมดทุกเล่มเขามาน้อยมาเยอะฮะไม่ใช่มาน้อยมาเยอะมีเป็นแบบเป็นพันเล่มนี่ขายหมดที่ประชาชนคนดูรอคอยมากแล้วที่สำคัญที่สุดคือเมื่อไหร่จะมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งและวันนี้เรามีคำตอบแล้วนะครับนั่นก็คือเคยกลับมาแล้วนะครับกับบทบาทของผู้หญิงสาวที่ขี้เหนียวที่สุดในปฐพีนี้นะครับกับละครเรื่องเจ้าสาวกลัวฝนนะครับเป็นไงมาไงครับถึงได้มารับเล่นละครเรื่องนี้ก็ได้ไม่ต้องเกรงใจนะคะผู้จัดเขานั่งอยู่ข้างๆนะครับคุณผู้ชมครับค่ะก็คือหยุดไปจนไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นจากอะไรดีเหมือนกันนะคะก็พอพี่นกเอาบทเรื่องนี้มาให้เราก็รู้สึกว่าบทสนุกดีเราอยากจะเล่นอะไรให้คนดูรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสสำหรับเรื่องแรกไม่เครียดมากเพราะว่าเรื่องสุดท้ายค่อนข้างจะเครียดไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นละครแล้วก็มีแฟนบางกลุ่มก็อยากยังบางคือแล้วแต่บางคนก็ยังชอบหนังประเภทนั้นละครประเภทนั้นแต่บางคนก็อยากจะดูอะไรที่มันสบายหน่อยเราก็เลยประมาณนี้คนดูน่าจะดูแล้วสบายใจคือเราเลือกการกลับมาด้วยการขายสีสันก่อนค่ะแต่ขี้เหนียวนี่สินั่นในชีวิตจริงนี่ขี้เหนียวเหมือนในละครหรือเปล่าเหมือนกันเด้เลยจริงเหมือนเด้เลยฮะจริงเหรอคุณนกเลือกตัวละครมาให้ผิดทั้งหมดเลยจริงดูแล้วคือสมบทบาทที่สุดแล้วแล้วนี่คือเป็นการกลับมาเล่นละครกับพี่ก้องสหรัฐก้องสหรัฐหรือกล้องไหนนะฮะกล้องไหนล่ะคะกล้องไหนนะครับจริงๆอย่าโอเคกล้องสหรัฐนะกล้องสหรัฐเอาเป็นว่ากลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างครับก็เหมือนเดิมพี่ก้องเขาก็สนุกสนานนะคะค่ะแล้วก็แจ๋วแล้วครับก็แจ๋วก็พ่วงกับไม่ได้เจอกันมานานจัดอยู่เหมือนเดิมไม่กับมิวนะคะไม่ใช่กับมิวไม่ใจดีมากช่วยเหลือมิวทุกอย่างเลยรู้สึกอึดอัดไหมครับกับการที่เรากลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้บทที่ค่อนข้างจะก็เรียกว่าอะไรจะใกล้ตัวก็ไม่ใกล้แต่ไกลก็ไม่ไกลแล้วมันก็คือหายไปนานอ่ะแล้วเรากลับมาเล่นอีกทีเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องมาเคาะสนิมใหม่ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนแรกคือเราก็ไม่ทราบว่าจริงๆเราเหมาะกับอะไรหรอกนะคะตอนนี้แต่พอได้บทมาแล้วมันยังทุกอย่างมันยังเรียบอยู่มากสำหรับสมองแล้วก็เลยตอนแรกก็ไปทำงานบ้านมาเยอะมากไปหน่อยสำหรับมิวแล้วมิวก็มาเจอกับพี่แจ๋วแล้วก็มาเจอกับพี่ดุ๊กอนุเดชซึ่งมาคุยกันแล้วก็ช่วยมาปรับช่วยมาตบมาตีว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ให้เป็นธรรมชาติไม่ทราบมันตื่นเต้นเองด้วยมั้งแล้วเหมือนตั้งใจอยากจะให้ดีแล้วมันเลยเกรงอ่ะตอนก็โทรไปหาน้องหมิวเนี่ยแล้วก็ติดต่อในเรื่องละครเนี่ยเขาบอกว่า
คุณนก คุยแต่เรื่องลูก ลูกพี่เป็นไงลูกหนูเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ภาวะของหนูเป็นอย่างนี้ พี่จะเข้าใจหนูไหมโอ้หนูจะไม่รู้จะแยกตัวยังไง ตัวนี้เราจะคุยกันเรื่องลูกเยอะมาก คือแบบว่าคุณนกไปคุยเรื่องลูกก่อนเลย เรื่องงานโยนให้พี่แจ๋วพุ่งกลับหมดเลยค่ะ มิวมาเลยซ้อนกับพี่แล้วพี่นกพี่คงจะปลื้มมากเหมือนกันนะฮะได้น้องหมิวมาเล่นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจองตัวน้องหมิวให้ไปเล่นละครนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลังจากละครเรื่องนี้แล้ว ค่ะ นะครับคุณจะมีผลงานน้องหมิวต่อไป ค่ะ แฟนๆละครเนี่ยเขาเรียกร้องกันมากเลยนะสำหรับละครเรื่องใหม่ของน้องหมิวเนี่ยเชื่อไหมครับงั้นไปดูกันนะครับ เราติดตามผลงานของพี่หมิวอยู่ค่ะ ชอบพี่หมิวมากเลยค่ะน่ารักดี อยากให้พี่หมิวกลับมาเล่นละครเร็วๆเพราะว่าพี่หมิวก็ห่างหายจากการเล่นละครไปนานแล้วอะค่ะ ค่ะก็พี่หมิวเป็นดาราที่ชอบอะค่ะก็อยากให้กลับมาเล่นคิดถึง คิดถึงค่ะ ชอบผลงานของเขาตั้งแต่เรื่องปริศนาแล้วอะค่ะติดตามมาตลอดอยากให้พี่หมิวกลับมาเล่นละครเร็วๆ อยากเห็นผลงานค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวตอบกลับยังไงดี ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะคะที่ยังรอดูละครอยู่ ก็เป็นกำลังใจเราจะได้ตั้งใจทำงานเพราะตอนนี้ก็ตั้งใจอยู่ทุกวี่ทุกวันอยากให้ละครออกมาดี แล้วก็จริงๆบทก็ดี ตัวละครทุกตัวผู้กำกับ แล้วก็ความตั้งใจของพี่นกสำหรับเรื่องนี้นะคะหมิวว่าเต็มที่ก็คิดว่าต้องฝาก คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สนุกแน่ๆค่ะ เอาละครับตอนนี้นะครับเรากลับเข้าไปในห้องส่งกันก่อนครับ น่าดีใจแทนคุณหมิวจริงๆนะครับ ครับ มีแฟนๆ หลายๆ คนเลยนะครับยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวกับการกลับมาของเขานะครับ ที่แน่ๆสองคนเนี่ยร่วมงานกันก็ค่อนข้างจะสนิทกันนะครับ ก็เลยมีเรื่องราวของทั้งคู่ ซึ่งเขาจะพูดถึงกันและกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ถ้าจะให้ฝากอะไรถึงหมิวนะครับ ก็ฝากให้หมิวขยันทานข้าวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะผอมไม่มากกว่านี้ สำหรับพี่ก้องนะคะก็พยายามทานอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็กระเพาะมันจะเล็กนิดเดียวมันทานบ่อยแต่ว่าทานน้อยก็พยายามจะให้น้ำหนักขึ้น แต่ก็แข็งแรงดี แล้วก็กลับมาร่วมงานกับพี่ก้องอีกก็ดีใจมากนะคะก็จริงๆ บางทีเหมือนน้องใหม่เหมือนกันนะคะคือพี่ก้องเขาเล่นมาตลอดแล้ว ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราเข้าฉากเขาเล่นเต็งเลยคือกลัวเดี๋ยวทำเขาเทคเดี๋ยวท่องบทไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมิวก็ขอฟังน้ำบักตัวด้วยเหมือนกันนะคะ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็รบกวนเวลาของน้องหมิวเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเข้าฉากละครด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ คุณลลิตาปัญโยภาสหรือทัศิวภาครับ ขอบคุณ มากครั ค่ะ บ พี่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ มาพูดถึงบทบาท ครับ การแสดงของคุณก้องบทที่ได้รับในเรื่องนี้ เล่นเป็นหมอครับ คุณหมอรัตนินครับผม คุณหมอรัตนินหมอตาแถวอโศกนี่ครับ ไม่ใช่ ชื่อหมอครับ อ๋อชื่อหมอนะครับ เป็นคนแบบว่าปากจัดกัดเก่งนะครับ แล้วก็บุคลิกในการแสดงผมก็ต้องเป็นคนพูดค่อนข้างเร็ว แล้วก็ต้องต่อปากต่อคำกับนางเอก ในบทส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเถียงไปเถียงมาเถียงไปเถียงมา เรานี่จะเล่นงานเขาตลอด ยั่วเขาแกล้งเขา ดูตัวอย่างบางตอนนี่เห็น มันจะมีความ กันเหน็บกันตลอด ในความเข้าใจผิดคือเราจะเห็นเขาเป็นทอม ภาพที่ผมเห็นเขาแรกๆเนี่ยเหมือนเขาอยู่กับผู้หญิงแล้วเขาแต่งตัวเหมือนผู้ชาย เราก็รู้สึกว่าเยนเนี่ยเป็นทอมหมอรัตนินเนี่ยส่วนเขาก็เห็นผมเขาหาว่าผมเป็นเกย์เพราะไปเห็นมาอยู่กับกระเทย อยู่กับเกย์อะไรเงี้ยก็เกิดความเข้าใจผิดกันมาโดยตลอดว่าไอเนี่ยมันเป็นไอหมอตุ๊ดส่วนยายนี่กับยายปารวีเนี่ยนางเอกนะครับมิวชื่อปารวีในเรื่องเป็นทอม และความยากง่ายของบทหมอรัตนินเนี่ยคืออะไร ความยากคือเราต้องเป็นคนพูดเร็ว โดยธรรมชาติผมไม่ใช่คนพูดเร็วแล้วก็ไม่ใช่คนปากจัดกัดเก่ง ก้องจะเป็นคนไปเรื่อยๆ ใช่เพราะฉะนั้นเวลาคุยกับนางเอก ผมจะต้องค่อนข้างที่จะจำบทให้แม่น แล้วเวลาเราเถียงเขากับใส่แบบไม่ให้เขามีโอกาสได้เถียงเรา ถ้าอย่างนั้น ะไร คุณต้องดูบุคลิกใครเป็นหลักรู้เปล่าเรื่อง ใคร นี้ ครับ พุ่มกับคุณน่ะป้าแจ๋ว นั่นแหละครับปากไวมากครับกัดเก่งด้วย เขาถึงเอามาเป็นผู้ กัด กำกับ เก่ง ไหมครับ ด้วยฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ต้องขอบคุณนักแสดงนำนะครับจากละครเรื่องเจ้าสาวกลัวฝน ครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมิวลลิตาสศิประภานะครับ ครับ คุณก้องสหรัฐนะครับ ครับ ที่ให้เกียรติสัมภาษณ์พูดคุยกับเรา เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะจากกันนะครับให้คุณก้องฝากอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องเจ้าสาวกลัวฝนกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกันครับ ก็ฝากให้ช่วยกันดูนะครับ เป็นละครที่สนุกสนาน เป็นละครที่ดูแล้วก็พักผ่อนเกิดความสบายใจนะครับ เป็นเรื่องราวสนุกสนานเฮฮาดูแล้วก็ไม่เครียดไม่ซีเรียสแล้วก็ช่วงเวลาที่ออนแอร์ก็เป็นช่วงผมเชื่อว่าทุกคนก็คงกลับมาจากที่ทำงาน แล้วก็เปิดทีวีช่อง 3 ดู
ก็จะพบกับความสนุกสนานและก็พักผ่อน และสามารถดูได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณคุณก้องมากๆนะครับ ขอบคุณครับ นะครับวันนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าเรายังมีเรื่องราวนะครับของละครเรื่องเจ้าสาวกลัวฝนนะครับมานำเสนอเป็นช็อตเด็ดๆเก็บตกมาให้ได้ชมกันเดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ เจอพูดมาสิเพอเจอเป็นหมออะไรอ่ะปากจัดที่วางอะไรสักอย่าง Dream Time Variety ภาพของน้องหมิวนะครับที่เรานำมาเสนอในวันนี้ และสำหรับรายการของเรานะครับในช่วงท้ายนี้เป็นธรรมเนียมครับ เราก็จะนำภาพบรรยากาศนะครับเบื้องหลังในการถ่ายทำตามกองถ่ายรวมไปถึงภาพบางทีอาจจะมีแบบหลุดกันบ้างนะครับที่ท่านชมเนี่ยเป็นสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้ไปชมกันก่อนเลยครับ อะไรนะนี่แทนคุณเหนียวจากบ้านเหรออย่าไปทำเป็นไม่รู้เรื่องนะถ้าเกิดมาทำไมลูกแม่ช่วยปองด้วยตำรวจก็หาว่าปองกินเด็กอ่ะ ที่อย่างนี้น่ะเรียกให้แม่ช่วยเด็กแม่ก็ไม่เว้นลูกสาวแม่ช่วยไม่ได้ว่าอะไรนะยักษ์คุณตำรวจจับมันไปเขาคุกแล้วค่ะคุณตำรวจจับมันไปเขาคุกแล้วค่ะ เขาคุกอะไรเราเข้าคุกสิเขาคุกอะไรเราเข้าคุกสิผมไม่เข้าคุกผมไม่ไปเขาคุกโอ้ยไปเขาคุกโอ้ยไปเขาคุกนะครับพูดมาสิเพอเจอเป็นหมออะไรอ่ะปากจัดที่วางอะไรสักอย่างปากจัดที่วางอะไรสักอย่างโทษค่ะปากจัดผิดวิชาชีพเงินเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะรีบตะคุบไปสิ วันดีที่เธอมาทำครับโทษครับอะไร ฉันสั่งกันแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งไอ้ผู้ชายอ่อนแอไม่กลัวเมียมันมากระทืบไส้ทะลักหรือยังไงลูกทะลักไม่กลัวเมียมันมาทะลึ่งลูกทะลักหรือยังไงไม่กลัวเมียมันมาทะลึ่งลูกทะลักหรือยังไงไอ้หมอนั่นน่ะมันแต่งงานแล้ว และลูกของแม่ก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาเลยแม่อยากน่ารักมากนะครับเบื้องหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมชอบมากเลยตอนน้องเจมมี่ลื่นล้มไปเมื่อกี้ บ้าคุณเขียวนั่นน่ะเขียวเป็นวงเบลอ ในห้องยังไม่มีใครรู้เลยนะ แต่ข้างนอกวิ่งมาพยุงกันใหญ่ ใช่ครับพอเขาครับปุ๊บผมเนี่ยนวดให้นวด ไม่ ได้ คุณ ตลอ หั ด วเราะเยาะคุณหัวเราะ ตก เยาะ ลงสรุปความที่ในเรื่องนี้คุณเล่นเป็นตัวจริงเลยเหรอครับ ไม่ใช่ครับ อ๋อ ไม่ใช่ฮะคือผมเล่นยากมากครับเรื่องนี้ผมเล่น ผมเห็นมีฉากหลอกเด็กอะไรเนี่ย ไม่ฮะไม่ใช่คือในเรื่องเขาบอกตำรวจก็หาว่าผมไปกินเด็กฮะ อ๋อ เขาหาผมเป็นพวกจิ้งไอ้พวก จิ้งจอกสังคม อะไรไม่ใช่ ครับ ฮะ จริง ๆ ไม่ใช่ครับในละครไม่ใช่แต่ตัวจริงนะครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะฮะ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวความสนุกสนานที่วันนี้เรานำมาเสนอ ใช่ครับแหมอย่างนี้พระเอกก็น่ารักนางเอกก็น่ารัก ครับ ผู้จัดก็น่ารัก ค่ะนี่อย่าพูดอะไรมากเอาเป็นว่า ขอฝากผลงานละครเรื่องนี้ และต้อนรับการกลับมาของนางเอกยอดนิยมลลิตาปัญโยภาส แล้วก็ต้อนรับการกลับมาของคุณจริยาในฐานะผู้จัดอีกครั้งหนึ่ง ทำไมกัน ก็ละครคุณไงผมก็บอกว่าไม่ได้ละครพี่สาวผมเล่นผมต้องเชียร์ด้วย แล้วตกลงตอบผมได้หรือยังครับทำไมเจ้าสาวถึงกลัวฝน โอ้ลูกก็ถามเจ้าสาวกลัวเป็นหวัดค่ะ อ๋อไม่จริงๆแล้วผมรู้ทำไมเจ้าสาวกลัวฝน ทำไมครับ อ้าวชุดเจ้าสาวไงมันต้องมีลูกไม้มีสุ่มมีอะไรเยอะแยะไปหมด ออกไปยืนกลางฝน ออกไปยืนกลางฝนชุดเปียกจะสวยได้ไง กลัวเลย เจ้าสาวก็กลัวฝนเพราะแต่งหน้าแต่งตามาแล้วด้วย กลัวเลอะ นี่เป็นเหตุทำให้เจ้าสาวกลัวฝน กลัวฝน ฮะคุณกลัวฝนไหมครับ กลัวครับ กลัวนะครับ กลัวครับกลัวพี่โน่ด้วยเอาละครับวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการที่ทรามวาไรตี้ได้ใหม่นะครับ ครับวันนี้พวกเราทั้ง3ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ